ถ่ายคลิปก่อนนะ1 2 3ใช้จังหวะตัวเองปวดหัวมากนะยูทูบเบอร์สาวสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะคะเราอยู่ที่พัทยาค่ะก็คือเราเดินทางตั้งแต่เย็นวันศุกร์ก็คือมาค้างที่พัทยาก่อนคืนนึงแล้วก็วันนี้ก็จะข้ามไปที่เกาะล้านนะคะแต่ยังไม่รู้ว่าจะไปเรือรอบกี่โมงนะก็เดี๋ยวไปกินข้าวนะคะแล้วก็จะถ่ายว่ากินอะไรแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะเลยนะคะโอ้ยขอเซ็นเซอร์เพื่อนนะคะเดี๋ยวเพื่อนฟ้องเพราะว่าผิด PDPA นะคะไม่ได้นะคะเขาเป็นดาราดังนะคะเพื่อนเป็นดาราค่ะเพื่อนจะแจ้งแล้วค่ะคุณตำรวจGonna do with all that junk inside your trunk. I'ma get เพื่อนๆค่ะอันนี้คือเพื่อนเรานะคะก็คือสวดมนต์ก่อนออกเดินทางนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลให้พวกเราทุกคนนะคะมองข้างหลังเหมือนมักกะทายกเหมือนกันนะเสื้อขาวแล้วถ่ายก่อนค่ะเดี๋ยวบาปเพื่อนสวดมนต์ถึงบทอ้วนก็ต้องอ้วนสิไปจอยดอกมันยังผู้ใดเซลมาสิเงึดขึ้นว่ากินบ่เคยยานเหลียวเบิ่งเพิ่นตำแก้วให้ถึงปิ้งปลาคอใหญ่พี่น้องเอ้ยกินเข้าไปบาดใดกินสร้างกะบ่เหลียกินเสียกะบ่อิ่มจันแล้วแนวนี่ดอกบ่คือตอนนี้เราอยู่ที่ Beach Box Cafe นะคะ อันนี้จะเป็นโซน outdoor นะคะ ก็จะแบบมีต้นไม้ มีมุมถ่ายรูปอย่างนี้นะคะ อากาศดีมากนะคะ ตอนแรกเราก็นั่งข้างในแต่ว่านั่งสักพักแล้วแดดมันแบบดีขึ้นก็เลยออกมานั่งข้างนอกนะคะ นี่นะคะชื่อร้าน Beach Box Cactus Cafe นี่นะคะของกินที่เราสั่งจำชื่อไม่ได้ว่าเรียกว่าอะไรแล้วก็มีน้ำคนละแก้วอุ้ยน้ำขนมลังพึ่งแล้วก็มีชายแท้เล็บเจลแล้วก็มีชะนีนางหนึ่งนะคะชายแท้เล็บเจลปากชมพูปากกระจับค่ะเต็มตัวเข้ากลมSkechers, you like me, my Gucci shoes. I'd buy you the best only if you show me your boobs. I like you Skechers, you like me too. Bring your friends, all of us in the booth. That little bitch on my drip make it drool.
ก็เสื้อแล้วก็แก้วที่เขียนทุกคนตอนนี้ก็2:30แล้วนะคะ2:30แล้วนะคะอุ้ยมาถึงก็คือฝนตกก็คืออุ้ยตัวเองอีกคนทางนี้ก็คือแบบร้อนขอโทษนะคะ คือตั้งแต่มาก็คือฝนตกนะคะเปียกกันหมดเลยก็คือลำบากมากก็คือมาถึงแล้วก็ไฟดับประมาณ2 ชั่วโมงนะคะแล้วก็พวกเราก็อาบน้ำออกไปหาอะไรกินพวกเราไปกินบุฟเฟ่หมูกระทะซีฟู้ดมานะคะพอกินเสร็จก็กลับมาเพื่อที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าที่จะออกไปนั่งชิลนิดนึงนะคะจริงๆพวกเราไม่ใช่สายดื่มนะคะทั้ง3 คนเลยแต่ว่าไปนั่งเฉยๆอะค่ะเอาบรรยากาศโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเหล้าเลยนะคะไปดูกันว่าร้านจะยังไงบรรยากาศยังไงนะคะยังต้องรออีกนานไหมต้องรอเธออีกนานไหมถึงจะได้เจอกันรักที่เธอเคยมองฉันเพื่อเธอกับฉันและรักเราเธออยากโอเคมาแล้วค่ะทุกคนหลังจากที่ไปนั่งชิลที่ร้านเหล้ามานะคะก็พวกเราไปถึงตอนประมาณเกือบ3 ทุ่มนะคะแล้ว5 ทุ่มเราก็กลับนะคะร้านยังไม่ปิดนะคะร้านปิดเที่ยงคืนแต่ว่าเรากลับมาก่อนนะคะก็เสียงคือเรากินไม่เยอะนะคะคนก็จริงๆพวกเราไม่ได้ชอบดื่มนะคะแต่ว่าอยากไปนั่งเอาบรรยากาศเฉยๆนะคะก็อันนี้ก็คือกลับมาแล้วก็เดี๋ยวก็ไม่มีอะไรก็จะแต่ว่าเราซื้อมาม่ามาด้วยนะคะมาม่าครับก็คือหิวนิดนึงก็ว่าจะต้มมาม่าครับแล้วก็ค่อยอาบน้ำนอนนะคะส่วนเพื่อนก็ยังเปิดหมอลำโจ๊ะอยู่นะคะโอเคเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวจะไปต้มบะหมี่กันดีกว่าเนาะเดี๋ยวมาถ่ายตอนต้มบะหมี่แล้วก็กินบะหมี่ด้วยดีกว่าลงกระเท้าก่อนตอนนี้เราอยู่ที่หาดตายายนะคะเพื่อนๆคนเยอะมากเลยนี่8:30นะคะ You make it look like it's magic, cause I see nobody but ค่ะเพื่อนๆเมื่อกี้เราก็ไปถ่ายรูปนะคะก็ทำเวลานะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปคาเฟ่อีกนะคะก็กลับมาแล้วก็จะอาบน้ำเปลี่ยนชุดนะคะแม่กูไม่ห่วงอะไรนะห่วง โอเคค่ะทุกคนอันนี้ก็เราจะมาถ่ายปิดคลิปนะคะ แต่ว่าเป็นเวลาหลังจากไปเที่ยวมาเกือบ2 อาทิตย์แล้วนะคะที่ได้ถ่ายปิดคลิปอันนี้เพราะว่าวันที่กลับอะเราไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะคะก็มีแค่ได้ถ่ายตอนที่แวะทานข้าวก่อนที่จะเข้ากรุงเทพนะคะเพราะว่าตั้งแต่ลงเรือตอนที่จะกลับอะเราก็เมาเรือเลยไม่รู้ทำไมนะคะที่เราอะเป็นคนที่ไม่ค่อยเมาเรืออะไรเลยนะคะข
นาดตอนที่ไปเกาะล้านใช่ไหมวันนั้นคลื่นแรงมากเพราะว่ามีพายุมีฝนหนักมาก เราไม่เป็นไรเลยนะคะชิลมาก แต่วันที่กลับอะรู้สึกเมาแบบโอ้โหแบบไม่ไหวอะค่ะก็เลยแบบทำอะไรไม่ได้เลยแค่แบบลากตัวเองจากเรือแล้วเดินจากท่าเรือไปที่รถเนี่ยก็โอ้โหลำบากมากนะคะก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรเท่าไหร่ก็ตอนนี้ก็จริงๆคิดอยู่นานว่าจะทำคลิปได้ไหมที่เราไปเที่ยวเพราะว่าเรารู้สึกว่าคลิปที่เราถ่ายมามันไม่ดีเลยไม่ดีมากๆนะคะเพราะว่าเอาตัวไม้การกล้องสั่นไปก็ดันลืมเอาออกมาใช้นะคะแล้วก็คลิปที่ถ่ายมาก็แบบไม่ประติดประต่อเลยแบบมันไม่สมูทเลยนะคะเพราะว่าคือด้วยความที่ไหนจะอยากถ่ายรูปใช่ไหมแล้วเวลาเรามีจำกัดนะคะไหนจะห่วงถ่ายรูปไหนจะห่วงถ่ายคลิปมันก็เลยถ่ายออกมาไม่ดีเลยนะคะ แต่ว่าก็ไหนๆเราก็ไปเที่ยวกับเพื่อนเนาะก็ทำก็มันอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะคะนี่ขอโทษจริงๆเลยแต่ว่าพยายามจะตัดให้มันดูแบบสมูทมากที่สุดนะคะก็อันนี้เป็นทริปในรอบ2 ปีนะคะที่เราได้ไปทริปที่แล้วก็คือไปเกาะช้างนะคะนานมากที่เราไม่ได้ไปไหนเรารู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยแบบเรียกว่าอะไรอะวนลูปก็คือตื่นไปทำงานเลิกงานมาก็กินแล้วก็นอนก็วนอยู่อย่างนั้นนะคะไม่มีอะไรเลยชีวิตน่าเบื่อแบบนี่ชีวิตวัยรุ่นใช่ไหมอะไรเงี้ยรู้สึกไม่มี energy ในการใช้ชีวิตนะคะก็การที่ได้ไปเที่ยวเนี้ยเราไปแบบเวลาจำกัดมากๆเพราะว่าเราก็ลางานไม่ได้นะแต่ว่าก็ยังดีที่เราได้ไปมันเหมือนเติมพลังชีวิตให้เราเหมือนกันนะสำหรับคนอื่นไม่รู้นะแต่เราการที่ได้ออกไปเที่ยวในที่ที่เราชอบมันทำให้เรามีแรงที่จะมาใช้ชีวิตต่อมาทำงานอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ได้ไปเที่ยวค่ะแล้วก็จะพูดอะไรนะจะนึกไม่ออกแล้วก็ขอบคุณนะคะขอบคุณคนที่เข้ามาดูแล้วก็ไม่รู้ทริปหน้าจะได้ไปอีกเมื่อไหร่อาจจะปี2 ปี3 ปีไม่รู้เหมือนกันนะคะก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะก็ไม่ค่อยมีอะไรมาลงเลยส่วนมากก็จะเป็นคลิปจากTikTok มาลงนะคะเพราะว่าอันนั้นเป็นคลิปสั้นๆไงเราถ่ายเล่นก็เลยมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรแต่ถ้าถ่ายแบบเป็นคลิปยาวๆอย่างนี้เราต้องมีเวลามาตัดต่อใช้เวลาอยู่แล้วเพราะว่าส่วนมากเราก็ต้องทำตอนกลางคืนนะคะได้มีเวลาทำกลางวันก็ทำงานเนาะก็โอเควันนี้ก็ขอบคุณจริงๆขอบคุณคนที่เข้ามาดูนะคะหวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับเรานะถึงแม้ว่าคลิปมันจะดูแบบงงๆนิดนึงยังไงก็ไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะ